สวัสดีครับพี่ระพีสวัสดีครับวันนี้เรามารู้จักกับคุณระพีนะครับผมชำนาญเรือคนดังกาญจนบุรีนะครับบอกว่าคนดังดิมันไม่ได้ดังไอ้ที่ว่าดังหรือไม่ดังเนี่ยมันน่าจะเป็นในเรื่องของคนน่าจะรู้จักเรามากขึ้นคำว่าดังเนี่ยหมายถึงอย่างเช่นพวกนักร้องเพลงนักดนตรีอะไรเงี้ยหรือนักการเมืองอะไรประมาณนี้สิ่งที่ผมทำเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นการเรียกร้องความถูกต้องความเป็นธรรมให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เขาเนี่ยอาจจะคิดแต่เขาไม่กล้าทำอะไรเงี้ยแล้วผมเป็นคนไปลงมือทำจริงๆพี่กำลังจะบอกว่าสิ่งที่พี่ทำเนี่ยพี่ทำเพื่อประชาชนใช่ทุกคนเนี่ยทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่แล้วแต่ผลประโยชน์ที่ได้รับนั้นนะบางคนเป็นเรื่องของเงินทองบางคนเป็นเรื่องของชื่อเสียงบางคนเป็นเรื่องของยศตำแหน่งมันก็แล้วแต่ว่าผลประโยชน์ที่แต่ละคนทำไปเนี่ยผลที่กลับมาเนี่ยคืออะไรอย่างผมก็มีไม่ใช่ผมไม่มีว่าทำไปทำเพื่ออะไรเป็นไปไม่ได้หรอกมันหนีความจริงไปไม่พ้นผมเคยเมื่อก่อนเนี่ยทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยหรือไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้เนี่ยเราก็คิดนะอยากจะได้เงินอยากจะได้ทองอยากจะมีชื่อเสียงอะไรเนี่ยแต่สิ่งที่ผมไปทำแล้วไปสัมผัสที่ผ่านมามันรับไม่ได้มันรับไม่ได้กับสิ่งที่คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆแล้วเขาต้องกระเสือกกระสนมาหาเราหรือเราเป็นความหวังในการช่วยเหลือเขาเรื่องไหนที่พี่คิดว่าแบบเป็นเรื่องที่แบบโอ้พี่ดูแล้วแบบไม่ยุติธรรมเลยงานนี้แบบปล่อยไม่ได้เลยมีไหมพี่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของผู้มีอิทธิพลที่แบบมารังแกหรือใช้ความมีอำนาจของตัวเองในการกดขี่หรือในการเอาเปรียบแต่ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยไม่กล้าออกมามีปากมีเสียงอะไรประมาณนี้ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวของพี่ดีทำไงให้มากกว่านี้ส่วนใหญ่ผมจะโพสต์ทาง Facebook ของผมแล้วมีชำนาญเรือแค่นั้นนะครับก็เร็วๆนี้ก็เห็นหลายคนบอกว่าแอดไปแล้วเพื่อนเต็มไม่ยอมรับทำไงดีพี่ เร็วๆนี้พวกหมู่เพื่อนฝูงที่เขาเห็นว่าเราทำเนี่ยก็ตั้งเพจมาครับชื่อเพจระพีชำนาญเรือได้ทำอะไรครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะแท็กเอาไว้ให้ใน Facebook ก็พี่น้องประชาชนคนไหนหรือเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็เป็นช่องทางหนึ่งในการที่เผื่อไม่กล้ามาเจอผมโดยตรงก็ใช้ช่องทางเนี้ยในการสื่อสารกับผมส่งข้อมูลส่งอะไรถ้าใครเดือดร้อนสามารถติดต่อช่องทางนี้ได้เลยก็ประมาณนั้นครับหรือมาพูดคุยธรรมดาปรึกษาได้ทุกเรื่องอยู่โอเคครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่ต่อในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับครับขอบคุณมากครับพี่ครับผมสวัสดีครับ